ครับสวัสดีครับผมเจมส์นะครับวันนี้เราจะมาทำไข่ออมเล็ตสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้เราจะพิเศษหน่อยโดยใช้สูตรของร้านคิชิคิชิเลยนะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับวัตถุดิบและส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้างเราจะไปดูกันเลยครับ